เพื่อนเราเข้ามาสักแป๊บนะฮะนะครับรอกันนะฮะวันนี้อีกสักครู่นะครับเราก็จะมีการถ่ายทอดสัญญาณนะฮะจากทนายคลายทุกข์ไปยังจาม .com หรือเพจจามนะฮะ Facebook ของจามนะวันนี้จะเริ่มทดลองออกอากาศเป็นวันแรกนะฮะเรากำลังดูว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะนี่กำลังดูอยู่นะฮะว่าเขาได้มีการสตรีมนะครับนะครับอย่างไรกันนะครับนะลองเข้าเพจเลยฮะนะครับเข้าเพจจามเลยครับนะครับก็วันนี้เราจะลองนะฮะเชื่อมสัญญาณกันทั้งทนายคลายทุกข์แล้วก็จามตอนนี้ก็ทาง Facebook ทนายคลายทุกข์มีคนดูอยู่500กว่าคนทาง YouTube ก็249นะครับเรามาก่อนเวลานะครับเดี๋ยวรอเพื่อนเราสักแป๊บนะครับสักแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าเนื้อหานะฮะเราจะเลิกกันในเวลา1 ทุ่มตรงนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับหลังจากนั้นผมก็จะต้องเตรียมเดินทางไปออกทีวีนะครับช่องเอาให้ชัดนะครับช่องเอาให้ชัดนะครับช่องวันช่อง31นะฮะรายการเอาให้ชัดนะครับนะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่าทางจามเขาขึ้นหรือยังดูแล้วไม่มีนะยังนะครับสวัสดีกันไปก่อนนะครับประเด็นหลักๆที่เราจะพูดกันวันนี้นะครับพี่น้องครับก็คือเรื่องการเมืองครับก่อนเลยนะฮะเอาเรื่องอะไรเอาเรื่องแบบดูเครียดหรือเอาเรื่องขำๆก่อนนะครับวันนี้มีทั้งเรื่องเครียดและเรื่องขำๆนะครับมีถ้าเรื่องขำๆก็ต้องเรื่องของคุณมงคลกิจครับเราก็ไม่คิดนะครับว่าอาจารย์เต้เนี่ยแกจะได้เป็นสนะฮะหลายๆคนก็เรียกแกว่าบางคนก็เรียกว่าสขอทานสเอื้ออาทรนะครับเนื่องจากว่าแกได้คะแนนน้อยนะครับคะแนนไม่ถึง 70,000 คนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะได้เป็นสแต่ว่าก็เป็นไงด้วยวิธีการคำนวณของกกต.ที่เอาคะแนน 30,000 ถึง 60,000 เนี่ยสามารถจะเป็นสได้1 คนก็เป็นความโชคดีของพรรคศรีวิไลที่มีอาจารย์เต้หรือมงคลกิจเนี่ยนะครับมาเป็นหัวหน้าพรรคก็เลยได้ปาร์ตี้ลิสต์นะครับไป1 คนนะครับคือปากอาจารย์เต้เนี่ยถ้าใครอยู่ในโซเชียลก็ต้องรู้แล้วแกเป็นคนพูดจาที่เขาเรียกอะไรพูดจาค่อนข้างจะกวนเท้านะคือแกเป็นคนแบบพูดจากวนตลกหน้าตายธรรมดาก็แกอย่างว่าก็คู่ซีแกก็มาร์คพิทบูนะครับเพราะฉะนั้นในการพูดการจาก็จะกวนนะครับกวนนะครับผมไม่รู้สัญญาณจามขึ้นยังยังนะดูแล้วไม่มียังเรากำลังดูนะครับกำลังดูอยู่นะครับว่ามาหรือยังก็คือบุคลิกของเนี่ยอาจารย์เต้หรือมงคลกิจเนี่ยก็กวนพูดจากวนพูดจาเขาเรียกอะไรเผือกเรื่องชาวบ้านเขาชอบไปเผือกเรื่องชาวบ้านเขานะครับผมไม่รู้นะครับว่าจามนี่สัญญาณมาหรือยังก็ยังไงถ้ามาก็สวัสดีวันนี้เราทักทายกันทั้งทนายคลายทุกข์แล้วก็เพจจาม2 เพจเลยทนายคลายทุกข์บวกจามเขามีคนตามอยู่ประมาณ6,200,000 คนเราก็ลองดูแต่ดูแล้วเนี่ยสัญญาณรู้สึกจะไม่ขึ้นแต่ยังไงก็สวัสดีกันไปเรื่อยแล้วกันไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็เวลาแกพูดอะไรก็มักจะกวนเท้าหน่อยนะครับกวนนะครับเนี่ยวันนี้ก็มีหลายเรื่องแกบอกแกเป็นนักมวยแล้วก็เป็นนักมวยเป็นนักเลงสมัยเรียนนะครับเทคนิคไทยเยอรมันไทยเยอรมันนี่ก็ถือว่าเป็นช่างฝีมือเพื่อนผมก็จบที่นี่หลายคนหรือเขาเรียกว่าพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับสถาบันพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยแกก็อ้างว่าแกเป็นศิษย์เก่าสมัยเรียนที่นั่นเนี่ยแกเหมือนเป็นหัวโจกเป็นประธานชมรมเพาะกายเป็นประธานชมรมเพาะกายนะครับแล้วก็เสร็จแล้วแกก็โอ้โหเป็นขาใหญ่แล้วก็สมัยแกเรียนหนังสือเนี่ยผมติดตามจากข่าวโอ้เขาบอกว่าแกเนี่ยชกต่อยทุกวันแหละพี่น้องประชาชนเชื่อไหมอาจารย์เต้เนี่ยแกเป็นนักเลงแกบอกสมัยเรียนเนี่ยแกเป็นนักเลงนะครับแล้วก็ชกต่อยทุกวันแกบอกว่าแกทำเป็นอาชีพเลย
ผมไม่รู้ว่าเวลาแกมาสมัครสสเนี่ยแกบอกไว้ว่าประวัติเป็นนักเลงเก่าชกต่อยทุกวันเป็นอาชีพผมว่าถ้าเขียนแบบนี้นี่ใครเขาจะเลือกแกมาเป็นสสเพราะว่าอะไรสสมันเป็นผู้ทรงเกียรตินะฮะถ้าเป็นนักเลงอันตพาลหัวไม้เที่ยวชกต่อยเขาชั่วนะฮะตามอย่างที่เขาพูดเนี่ยมันก็ไม่สมควรนะครับไม่สมควรที่จะมาเป็นสสนะครับเพราะฉะนั้นก็นะครับนี่คือประวัติของเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นคนโหดสมัยเขาเรียนเนี่ยครับนะฮะเวลามีเรื่องมีราวเนี่ยเขาเนี่ยเป็นไงฮะตัวเปิดเลยก็คือพวกลุยเข้าไปชกต่อยกระทืบเขาก่อนเลยว่างั้นน่ะทำนองว่าเป็นตัวเปิดนะแล้วเสร็จแล้วก็ต่อยกันเนี่ยก็น้องๆลูกน้องอะไรก็เข้าไปนะเป็นขาใหญ่นะเขาบอกไปถามได้เลยนะนักเรียนเนี่ยไปถามที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยได้เลยใครเรียนที่เนี่ยชกต่อยทุกวันนะไปถามได้เลยว่าพี่โหดขนาดไหนทำนองว่าเขานี่โหดนักเลงใหญ่วันอยู่บำรุงนี่เป็นไง ใครๆเขาก็บอกว่านักเลงแล้วเนี่ยพอมาเจอมงคลกิจเข้าไปเนี่ยเป็นไงโอ้โหคิดหนักจนวันอยู่บำรุงบอกว่าเดี๋ยวไปเจอกันในสภาใครมีอะไรอยากจะฝากไอ้แว่นมั่งนะไอ้แว่นก็คือมงคลกิจนะครับสสมงคลกิจกับวันอยู่บำรุงวันอยู่บำรุงนี่ก็เหมือนกันก็นักเลงแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นกลายเป็นคนอะไรสุภาพสมัยก่อนก็เป็นไงนักเลงมีเรื่องนะฉายาเป็นเขาเรียกอะไรอันธพาลคลองเมืองอะไรต่างๆมีเรื่องในผับเดี๋ยวนี้เขากลายเป็นคนดีแล้วนะวันอยู่บำรุงตั้งแต่เป็นสสนี่ก็นิสัยน่ารักเลยนะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะฮะว่ามงคลกิจเขาเป็นยังไงนะครับเล่าให้พี่น้องฟังนะฮะแล้วก็นะขนาดนักมวยนี่ชกคว่ำมาแล้วนะครับชกคว่ำมาแล้วนะฮะขนาดนักมวยยังชกคว่ำมาแล้วนะเขาว่าอย่างนั้นเอาสัญญาณอันนี้จับจามใช่ไหมจามมาแล้วนะครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องจามนะครับก็ใครที่ติดตามจามนะครับก็ขอแนะนำตัวนะฮะอาจารย์เป็นเด็กใหม่นะฮะแต่อายุจะ60 ปีแล้วเป็นเด็กใหม่ก็นะทุกวันนี้เราก็จะวันนี้เป็นวันแรกในการร่วมมือกันจัดรายการทาง Facebook และ YouTube ทั้งทนายคลายทุกข์แล้วก็ทนายคลายทุกข์แล้วก็จามนะครับเขาบอกไม่ได้ยินเสียงเลยครับเอาเป็นไรครับไม่ได้ยินเสียงนะฮะชัดเจนนะครับนะครับได้ยินไหมครับหลายคนนะทางจามบอกว่าชอบทนายมากครับไม่ได้ยินเสียงเอาเลยฮะเป็นไปได้เลยครับน่าจะได้ยินเสียงนะทางจามตอนนี้ก็เป็นวันแรกยังไม่ได้มีการโปรโมทก็คนดูทาง Facebook ก็84 คนนะฮะแต่ของเราทาง Facebook ทนายคลายทุกข์ตอนนี้ 1,187 คนดูนะฮะแล้วก็ทาง YouTube ก็ทั้งหมด898 คนนะรวมกับจามมา100แล้วครับก็บอกไม่มีเสียงเลยครับนะฮะของเราน่าจะได้ยินเสียงชัดเจนนะครับนะครับก็หลายคนนะจากต่างประเทศจากอะไรต่างๆเยอะนะทุกคนบอกเสียงชัดเจนนะครับเอาละครับทางจามมีปัญหานะครับไม่มีเสียงนะครับเสียงหายเหรอครับ นะเสียงหายดีกว่าตัวเองสูญหายโดนอุ้มนะครับก็ไม่มีเสียงเลยครับเอาว่ากันไปนะครับไม่มีเสียงก็ดูใบ้ไปก่อนนะครับนะครับถ้าไม่มีเสียงก็ลองเข้าเพจทนายคลายทุกข์ไปดูก่อนนะวันนี้เป็นวันแรกครับ FC จะของจามครับตอนนี้ของทาง Facebook ทนายคลายทุกข์ก็โอ้โห 1,120 คนทาง YouTube ก็977 คนนะฮะเสียงไม่มีเพราะอะไรก็นะบอกทางจามแล้วกันนะมาแล้วนะครับถ้าจามนะครับถ้าเสียงไม่มีก็ซื้อเสียงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้การเลือกตั้งสสนี่จะให้เสียงดีก็ต้องมีการซื้อเสียง อาจารย์ก็เป็นคนอารมณ์ดีนะส่วนพรรคไหนจะซื้อเสียงมานั้นก็ว่ากันไปก็สวัสดีกันอีกครั้งครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องจามนะครับแล้วก็พี่น้องทางทนายคลายทุกข์ตอนนี้เราก็เปิดทั้งหมดก็เท่าไหร่ YouTube ของทนายคลายทุกข์ Facebook ทนายคลายทุกข์นะแล้วก็ Facebook YouTube จามนะครับสวัสดีครับเสียงมาแล้วนะครับนะครับจามตอนนี้มาเท่าไหร่117ครับทนายคลายทุกข์ตอนนี้คนดูทั้งหมดนะครับทางเพจทนายคลายทุกข์เนี่ยก็ 2,000 กว่าคนแล้วนะครับ
นะเสียงมาแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีจามก่อนนะครับนะก็นะเพื่อนๆทางจามก็คงจะได้เห็นผมนะครับทนายเดชานะฮะทนายคลายทุกข์ก็ออกรายการทีวีเยอะคืนนี้ก็จะไปออกที่ช่องวันนะครับเอาให้ชัดนะครับเอาให้ชัดนะก็ประเด็นอะไรครับวันนี้ครับ4 ทุ่มนะ4 ทุ่ม 20ผมจะไปออกช่องวัน31ก็ประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนะเอาสร้อยไปจำนำถึงเวลาไปถ่ายบอกไปไงฮะบอกว่าเจ้าของติดธุระไปงานศพนะทอง2 บาทไปจำนำไว้แค่ 2,000ถึงเวลาไปถ่ายไม่ยอมให้คืนก็เป็นข่าวใหญ่อยู่ตัวนี้นะฮะแล้วก็ปรากฏก็มีผู้เสียหายโดนต้มโดนหลอกกันเยอะเพราะฉะนั้นใครที่เป็น FC ทนายคลายทุกข์แล้วก็จำเนี่ยนะฮะถ้าติดตามอาจารย์เดชาทุกวันก็จะเป็นคนฉลาดนะสังเกตนะฮะใครติดตามทนายคลายทุกข์และเพจจามเนี่ยรอยหยักในสมองจะเพิ่มขึ้นคือไม่ต้องไปกินปลาน้ำลึกฉลาดขึ้นทุกวันเพราะเราก็จะให้ความรู้กันแบบตรงไปตรงมานะครับรายการของเราเนี่ยคือรายการให้ความรู้ไม่ใช่รายการแหกตาประชาชนนะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะฮะตอนนี้เรากำลังคุยถึงเรื่องใครฮะมงคลกิจครับนะท่านสสมงคลกิจฮะนะหรืออาจารย์เต้แห่งพรรคไทยศรีวิไลมาร์คพิทบูเลขาธิการพรรคเนี่ยหรือรองหัวหน้าพรรคผมไม่แน่ใจนะคือตอนนี้เนี่ยสังคมเขามองว่าตกลงเป็นสสหรือเป็นนักเลงหรืออันธพาลนะครับเขาเริ่มสงสัยแล้วว่าปากแกเนี่ยแกเป็นคนที่เขาเรียกอะไรเป็นคนปากเสียนะชอบพูดจาพาดพิงคนอื่นอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับแล้วก็จะมีปัญหาหนึ่งพูดจาแบบกวนเท้าพูดตรงนะอันที่หนึ่งเนี่ยปัญหาแกตอนนี้คือเริ่มกวนเท้าแล้วเสร็จแล้วก็ไปพาดพิงสถาบันก็คือสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือที่แกเคยเรียนจบวิศวะที่เนี่ยแกดันไปบอกว่าคนที่เรียนที่เนี่ยสมัยแกเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นไงชอบชกต่อยเหมือนคือพูดทำนองว่าพระจอมเกล้าพระนครเหนือเนี่ยมันเหมือนช่างกลน่ะ ใครไปเรียนแล้วต้องชกต่อยนะมีเรื่องมีแล้วแกก็เป็นหัวโจกนะครับเป็นหัวโจกก็หมายถึงว่ายังไงครับนะเป็นคนนำเลยมีเรื่องมีราวเนี่ยแกจะเป็นคนเปิดเกมเข้าไปชกต่อยก่อนนะเด็กๆน้องๆนี่มาที่หลังนะเป็นขาใหญ่อะไรทำนองเนี้ยนะครับนี่เขาบอกนะขนาดนักมวยยังชกคว่ำมาแล้วนะครับเนี่ยมงคลกิจเขาว่าอย่างนั้นนะครับก็ทำให้สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเนี่ยพระนครเหนือเนี่ยเขาก็เริ่มไปไงได้รับความเสียหายนะสถาบันเขาออกมีชื่อเสียงเทคนิคไทยเยอรมันเนี่ยแต่ปรากฏศิษย์เก่าที่ชื่อมงคลกิจเนี่ยดันไปบอกว่าใครที่เรียนที่นี่คล้ายๆเหมือนช่างกลน่ะมีเรื่องชกต่อยทุกวันก็สถาบันก็เสียหายนั้นเขาไม่เคยมีที่นี่มันต้องคนเรียนเก่งเด็กเรียนเพื่อนผมก็จบที่นี่หลายคนเพราะฉะนั้นศิษย์เก่าทั้งหลายเนี่ยเขาก็รวมตัวกันตอนนี้ครับเขาจะรวมตัวกันนะเพื่อจะถอดถอนนายมงคลกิจเนี่ยนะครับไอ้สสปากมีปากมีปัญหาเนี่ยบางคนก็เรียกปากจุดนะก็ฝาก FC ช่วยเติมนะครับว่านายมงคลกิจเนี่ยเขาเรียกว่าสสปากจุดผมไม่กล้าพูดนะครับแล้วก็ให้ FC พูดกันเองนะครับว่าจะเรียกว่าสสปากอะไรดีบางคนบอกปากกระโถนบางคนบอกว่าปากอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่นะฮะว่ากันเต็มที่เลยเพราะว่านายมงคลกิจเนี่ยเขามีคนด่าอะไรต่างๆเขาจะไม่ค่อยรู้สึกเพราะว่าอะไรเขาใช้นะมงคลกิจนี่ฉายาเขาเรียกมงคลกิจอย่างหนาตาช้างนะครับอย่างหนาด่าเท่าไหร่ไม่สึกแกเป็นคนไม่โกรธนะใครจะด่าจะอะไรต่างๆแกไม่โกรธนะฮะแกเป็นคนที่แบบรับได้หมดคนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองแกก็ไม่รู้สึกอะไรคนอะไรรู้แปลกนะก็ตอนนี้ศิษย์เก่าเนี่ยเขารวมตัวแล้วครับเดี๋ยวเขาจะไปยื่นถอดถอนออกจากความเป็นสสเพราะคนที่จะมาเป็นสสเนี่ยมันต้องไม่ใช่นักเลงไม่ใช่อันธพาลนะแล้วก็ต้องเป็นคนที่อะไรฮะมีเกียรตินะครับไม่ใช่เข้ามาเป็นสสแล้วก็เสร็จแล้วยังไงครับโอ้โหพูดจานะทำให้สถาบันที่ตัวเองได้เรียนมาเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงครับกลายเป็นสถาบันเหมือนแบบพวกช่างกลเนี่ยมีเรื่องตีกันทุกวันอะไรต่างๆเหล่านี้มันเป็นไปได้ไงสถาบันเขาก็เสียหายเนี่ยนะเขาเสียหายมากเลยสถาบันเขาเนี่ยตอนนี้เขารวบรวมกันนะจะถอดถอนนายมงคลกิจออกจากการเป็นสสพี่น้องคิดว่าสมควรไหมนะนายเต้เนี่ยหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลเนี่ยสมควรไหมครับนะควรจะถอดถอนไหมครับพี่น้องครับนะพี่น้องทางเพจทนายคลายทุกข์แล้วก็ทางเพจจามนะเพจจามบอก
เอ่ปลาหมอตายเพราะปากบางคนบอกปากสุนัขของแท้อ๋อไม่ใช่ของเทียมนะ เพจจามนะบางคนบอกไม่สมศักดิ์ศรีเป็นสสพูดจาตุดโอ้โหนะครับนะนะครับนะครับตอนนี้ก็เพจทนายคลายทุกข์ก็มีคนดูอยู่เท่าไหร่ครับโอ้โหเยอะนะครับทาง YouTube 1,700คนครับ YouTube เพจทนายคลายทุกข์1,700 คนทาง Facebook 1,300ก็รวมแล้วก็ 3,000 กว่าคนรวมกับทางเพจจามอีก191นะก็ตอนนี้ก็ 3,000 กว่าคนเกือบ 4,000 คนนะฮะก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่สนใจนะครับรายการวิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังวันนี้เราก็ร่วมมือกับจามนะเพจจามนะครับนะพี่น้องทางจามก็อาจจะเพิ่งเห็นหน้าผมเป็นครั้งที่2คราวที่แล้วผมไปออกรายการวันศุกร์กับยุคนวิเศษสังนะครับนะพิธีกรฝีปากกล้าแต่ไม่ใช่พิธีกรปากหมานะครับพิธีกรฝีปากกล้านะครับนี่ก็เรื่องนายมงคลกิจเนี่ยเขาสนใจนะครับว่าจะโดนถอดถอนออกจากความเป็นสสหรือไม่พอพูดถึงเรื่องนายมงคลกิจเนี่ยมันโอ้โหตอนนี้นะไปบอกว่านักมวยยังต่อยคว่ำตะกี้ผมติดตามข่าวแชมป์มวยช่อง7เขาบอกว่าคนอย่างนายมงคลกิจเนี่ยถ้าเจอกับเขานะครับแชมป์มวยช่อง7นะเขาบอกว่าไม่เกินครับ60 วินาทีนายมงคลกิจนะครับคว่ำนะคาหมัดแล้วก็คาเท้าเลยครับนะจะบอกว่าคาตีนก็มันจะไม่ให้เกียรติสสนะฮะเอาเป็นว่าเป็นคาเท้าส่วนใครจะบอกว่าคาตีนหรืออะไรก็ตามสบายใจนะแต่อาจารย์อยากจะใช้คำว่าคาเท้าเพราะอะไรฮะเพราะว่าสสมงคลกิจเนี่ยแกเป็นผู้ทรงเกียรติ ผมว่านะในสภาเนี่ยมีมงคลกิจนี่มันก็ทำให้คืนเครงนะบางคนก็บอกว่าแกเป็นสสประเภทตลกเป็นตัวตลกหรือเปล่านะครับนะดูแล้วแกพูดจาหน้าตายนะไม่ค่อยซีเรียสอะไรหรอกนะมันก็เป็นสีสันเนี่ยผมกลัวแกจะโดนถอดถอนจากความเป็นสสซะก่อนนะครับเนี่ยนะฮะก็ห่วงนะตอนนี้ทางYouTube ทนายคลายทุกข์ก็ 1,800 คนนะฮะแล้วก็ทาง Facebook ของทนายคลายทุกข์ก็ 1,370 คนนะครับก็เกือบ 4,000 คนนะครับดูนะฮะมารวมมาทางจามมันแรกวันนี้139 คนบางคนด่าได้เลยครับนะครับก็แล้วแต่นะฮะตามสบายครับถอดถอนได้นะครับถ้าสสเนี่ยประพฤติตนไม่เหมาะสมนี่ก็ก็ถอดถอนได้ ก็เดี๋ยวเขาคงจะรวบรวมถอนนะครับเนี่ยว่าสสนักเลงบางคนก็ไปเรียกสสตะพานบางคนก็เรียกว่าสสปากสุนัขปากหมาอะไรก็แล้วแต่ท่านสสท่านไม่ว่าอะไรท่านเป็นคนใจดีมงคลกิจนี่ไหมอารมณ์ดีเดินสายออกทีวีทุกวันวันก่อนก็ไปแถลงข่าว11 พรรคว่าเขาจะไปสนับสนุนพรรคพลังประชารัฐนะครับเนี่ยมา2-3 วันเนี่ยไปแถลงว่าเขาจะสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าก่อนเลือกตั้งเคยไปให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับยุคนวิเศษสังเนี่ยนะครับเนี่ยยุคนวิเศษสังก็เนี่ยพิธีกรช่องจามเนี่ยนะบอกว่าอะไรครับผมไม่ร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเพราะอะไรมีคดีทุจริตเยอะไม่ร่วมมือกับพรรคโกงในขณะเดียวกันก็บอกว่าจะไม่ร่วมมือกับใครฮะจะไม่ร่วมมือกับพรรคพลังประชารัฐนะครับไม่เอาครับไม่สืบทอดอำนาจคสช.ไม่เอาโอ้โหพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลยยกเว้นว่าเขาโดนจับลูกจับเมียเป็นตัวประกันเนี่ยเขาถึงจะไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐพอมา2-3 วันที่ผ่านมาครับดันไปไงฮะผิดคำพูดกับลำบางคนก็เรียกว่าตบัดสัตว์บางคนก็เรียกว่าผิดคำพูดไปพูดใหม่ครับผมจำเป็นต้องผิดคำพูดเพื่อชาติ ชาติอะไรเนี่ยชาติอะไรครับพี่น้องครับผิดคำพูดเพื่อชาติเขาบอกเขามีความจำเป็นจะต้องผิดคำพูดเพื่อชาติเสียศักดิ์เพื่อชาติท่านสสมงคลกิจท่านว่าอย่างนั้นนะฮะตอนนี้ก็ทาง YouTube ทนายคลายทุกข์มีอยู่ 2K 2,000 คนแล้วก็ Facebook 1,365 จาม131นะครับก็ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับก็ 3,000 กว่าคนนะฮะว่ากันต่อไปเอายังไงแน่เนี่ยมงคลกิจเนี่ยกลายเป็นสสที่ไม่อยู่กับร่องกับรอยจะเชื่อถือได้ไหมเนี่ยมันยังไงแน่ตอนหาเสียงพูดอย่างหนึ่งพอได้เป็นสสพูดอีกอย่างนึงเขาเรียกว่าสสความจำสั้น
นะเรียกว่าสสความจำสั้น ความจำไม่ค่อยดีนะฮะจำไม่ได้ว่าตัวเองเคยพูดอะไรไว้นะคืออย่างนี้นะครับท่านสสมงคลกิจถ้าฟังอยู่นะผมอยากให้ท่านลองไปสำรวจตัวนะว่าท่านมาเป็นสสเนี่ยท่านต้องอยู่กับร่องกับรอยนะตอนหาเสียงท่านบอกประชาชนอย่างพอท่านได้เป็นสสท่านบอกอีกอย่างเนี่ยประชาชนท่านจะสับสนนะว่าพรรคศรีวิไลเนี่ยตกลงมันจะเอายังไงกันแน่นะครับอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับสสมงคลกิจนะครับนะครับว่าต้องไปคิดดูว่าจะอย่างไรนะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกนะฮะเกี่ยวกับเรื่องสสมงคลกิจหรือว่าอาจารย์เต้เรื่องที่สองครับก็เป็นเรื่องการเมืองอีกครับนะวันนี้นะครับไม่พูดการเมืองจะพูดเรื่องอะไรครับต้องการเมืองอย่างเดียวก็คือเรื่องธนาธรนะครับนะฟ้าของพ่อของฟ้าอะไรเนี่ยนะครับพ่อของฟ้าธนาธรอนาคตใหม่นะอนาคตใหม่หรือจะอนาคตดับนะเพราะอะไรไหมครับวันนี้ปรากฏครับโอ้โหเราติดตามข่าวสารนะจากคณะกรรมการการเลือกตั้งมติกกตนะครับมติกกตครับมีมติให้ส่งสารรัฐธรรมนูญ